เดือดไปหมดทุกที่จนอาทิตย์ที่ผ่านมาจะไปอ่านเลยว่าโอ้โหทฤษฎีการครองโลกมันเป็นยังไงอเมริกาคิดยังไงทำไมเขาถึงลงมือกับประเทศเวเนซุเอลาแล้วทำไมแนวโน้มประเทศต่อไปถึงเป็นอิหร่านถ้าอย่างนั้นอเมริกาใช้เกณฑ์คิดอะไรว่าจะลงมือกับประเทศไหนดีและความรุนแรงจะเพิ่มระดับความรุนแรงเมื่อไหร่ซึ่งพอทรายอ่านเรื่องนี้ไปแล้วนะมันทำให้ทรายรู้ด้วยว่าทำไมรัสเซียถึงจะต้องเก็บแบบเอายูเครนให้อยู่หมัดให้ได้ทั้งที่ประเทศยูเครนแทบจะไม่มีอะไรเหลือแล้วใช่ป่ะและถ้าเกิดว่าเราเข้าใจทฤษฎีนี้เข้าใจเกมนี้แล้วนะมันจะมีความเป็นไปได้ว่าเราจะสามารถคาดการณ์ได้แบบเดาน้อยลงว่าความรุนแรงมันจะไปทางไหนอยู่ตรงไหนบ้างแล้วเงินของเราเนี่ยควรจะเอาไปวางไว้ตรงไหนและเลี่ยงไม่เอาไปวางไว้ตรงไหนด้วยค่ะสนับสนุนข้อมูลอิหร่าน Next Station หรือเปล่านะกันได้ที่ QR Code นี้ค่ะหรือว่าสนับสนุนช่องทราย Money Monster กันได้ง่ายมากๆเลยกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาคุยเล่นกันหรือที่อยากให้ทำมากที่สุดก็คือกด Subscribe เอาไว้ให้หน่อยนะคะคลิปหน้าทรายลงคลิปใหม่จะได้เจอกันไงดีไหมขอบคุณค่ะช่วงนี้เดือดกันหลายทีแต่ที่อัปเดตสุดๆตอนนี้และรุนแรงที่สุดด้วยก็คือที่อิหร่านค่ะคือประชาชนลุกฮือขึ้นมานะคะในกรุงเตหะรานแล้วก็อีก190เมืองทั่วประเทศเลยประท้วงแบบรุนแรงที่สุดในรอบหลายปีที่ผ่านมาเลยค่ะแล้วลากยาวกันมาตั้งแต่ธันวาคม2025แล้วจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่หยุดเลยเหตุผลก็คือเพราะเศรษฐกิจมันแย่ค่ะคนมันจนไม่มีอะไรจะกินแล้วค่ะดูค่าเงินเรียลของอิหร่านกันนะคะเธอดูกราฟนี้สิมันล่วงแบบมันยิ่งกว่าเอาคอยอีกอะซึ่งเงินเรียลของอิหร่านนะคะช่วงปี19ปลายๆมันยังอยู่ที่70เรียลต่อ1ดอลลาร์สหรัฐแต่มาจนถึงปัจจุบันอะมันเฟ้อค่ะมันเฟ้อไปถึง1,470,000เรียลต่อดอลลาร์สหรัฐเธอมันเกิดสิ่งนี้ขึ้นเพราะว่าอะไรรู้ป่ะรัฐบาลขายน้ำมันแต่ว่ารายได้มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นแล้วรัฐบาลก็แบบค่าใช้จ่ายเยอะแล้วแก้ไขด้วยวิธีการพิมพ์เงินเข้าไปจนเงินของอิหร่านนะคะตอนนี้เฟ้ออยู่ที่48%เยอะมากแปลว่าคนที่ถือเงินเรียลของอิหร่านถือเงินของรัฐบาลเอาไว้วันนี้มันแทบจะไม่เหลือค่าอะไรแล้วเพราะว่ารัฐบาลพิมพ์เงินนี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนสุดๆของคำว่าเงินเฟ้อด้อยค่าเงินเฟียดที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้เลยแต่ใดๆคือเราไม่ได้จะมาใส่อารมณ์กันเรื่องนี้อะไรมากมายขนาดนั้นค่ะเพราะว่านี่ไม่ใช่ประเด็นของคลิปนี้ประเด็นมันอยู่ที่ตรงนี้ต่างหากค่ะอิหร่านตีกันในประเทศความรุนแรงก็เกิดขึ้นในประเทศไอ้ค่าเงินที่ล่วงลงมาก็ค่าเงินของประเทศเขาแต่มันดันมีบางประเทศอื่นที่เข้าไปห่วงใยก็คือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกาบอกอย่างนี้นะคะว่าถ้าความรุนแรงยังไม่จบถ้ายังจะตีกันอีกแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปเลยนะลองฟังดู So Iran's in big trouble. It looks to me that the people are taking over certain cities that nobody thought were really possible just a few weeks ago. We're watching the situation very carefully. I've made the statement very strongly that if they start killing people like they have in the past, we will get involved. We'll be hitting them very hard where it hurts. And that doesn't mean boots on the ground, but it means hitting them very, very hard where it hurts. So อีกเรื่องนะมันคาใจตั้งแต่วันที่ประธานาธิบดีเวเนซุเอลามาดูโรโดนคนของโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาลากตัวไปทรายคิดวนๆมาตลอดตั้งแต่วันนั้นดูหมกมุ่นเนาะสิ่งที่ทรายคิดและสงสัยคือทำไมมันถึงมีคนสงสัยว่าที่อเมริกาลากตัวประธานาธิบดีเวเนซุเอลาไปมันใช่เพราะว่าเขาอยากได้น้ำมันหรือเปล่าไม่ใช่หรอทำไมมีคนสงสัยว่าไม่ใช่เยอะจังซึ่งถ้าดูจากตัวเลขอะไรใดๆมันควรจะใช่นะเพราะว่าเวเนซุเอลามีน้ำมันดิบอยู่ใต้ดินถึงจะอยู่ใต้ดินก็เหอะแต่ก็ตั้ง300,000 ล้านบาร์เรลนะถ้าขายแบบราคาเต็มมันจะอยู่ที่17 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยแต่สมมติว่าถ้าสหรัฐบอกว่าขุดยากอะไรใดๆแค่เอาไปขายให้กับเศรษฐีของเพื่อนทรัมป์บอกเลยขายลดครึ่งราคา300,000 ล้านบาร์เรลมันยังได้เงินอยู่ที่ประมาณ9 ล้านดอลลาร์สหรัฐอยู่เลยไม่ดีเหรอเอาไปช่วยใช้หนี้สาธารณะได้เลยนะไซก็เลยคิดว่าส่วนคนที่เขาสงสัย
ก็ต้องมีข้อสงสัยแหละเพราะถ้าอเมริกาจะแบบจัดการกับเวเนซุเอลาเพื่อที่จะอยากได้น้ำมันจริงๆทำไมไม่ทำมาตั้งนานแล้วตั้งหลายปีแล้วอะตั้งแต่เวเนซุเอลาเขาเคยกลั่นน้ำมันได้เยอะกว่านี้จะตายก่อนที่ประเทศเขาจะพังอะก่อนที่สาธารณูปโภคเขาจะพังทำไมอเมริกาไม่อยากได้น้ำมันเขาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วทรายก็ไปเจอข้อมูลชุดหนึ่งค่ะซึ่งมันตอบโจทย์คืออยากรู้ใครยังไม่กดซับเลยคือสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะเขาไม่ได้เชิงว่าไม่ได้อยากได้น้ำมันของเวเนซุเอลาหรอกได้ก็ดีแต่ที่เขาต้องการมากกว่านั้นก็คือเขาต้องการกีดกันไม่ให้คู่แข่งเข้ามามีส่วนร่วมในการมีผลประโยชน์บนน้ำมันของเวเนซุเอลาต่างหากถ้าไม่เชื่อนะไปฟังมาโครูบิโอพูดเลยเพราะมาโครูบิโอพูดเลยนะว่าน้ำมันในสหรัฐอเมริกามีเยอะแล้วแต่เราจะปล่อยให้จีนรัสเซียที่ไม่ได้อยู่บนทวีปนี้ด้วยซ้ำมาหาผลประโยชน์จากน้ำมันบนทวีปนี้ไม่ได้ฟังเสียง Let me go back up. We don't need Venezuela's oil. We have plenty of oil in the United States. What we're not going to allow is for the oil industry in Venezuela to be controlled by adversaries of the United States. You have to understand, why does China need their oil? Why does Russia need their oil? Why does Iran need their oil? They're not even in this continent. This is the Western Hemisphere. This is where we live. และอีกเหตุผลหนึ่งนะใช่ก็เลยคิดว่าหรือว่ามันจะเป็นเพราะสิ่งนี้เพราะมาดูโรกับจีนสนิทกันเกินปุยมุ้ยและเพราะในเวเนซุเอลาไม่ได้มีแค่น้ำมันมีแร่หายากด้วยแร่หายากที่สหรัฐอเมริกาต้องการและอยากจะเข้าถึงแต่เข้ายังไงก็ไม่ถึงเพราะว่าแร่ที่เวเนซุเอลาขุดได้เนี่ยนะส่งไปแปรรูปที่จีนคือมีสัมพันธไมตรีในการทำการค้ากับจีนในการส่งแร่ไปแปรรูปมาเป็น10 ปีละสิ่งนี้เนี่ยมันแปลว่าจีนวางตัวอยู่ตรงกลางของระบบ supply chain rare earth ค่ะจีนแกคือกขคกีดขวางระหว่างฉันกับแร่ rare earth สิ่งสำคัญที่ประเทศฉันต้องการดังนั้นเรื่องนี้มันก็เลยไม่ใช่แค่การต้องการน้ำมันจากเวเนซุเอลาหรอกค่ะแต่มันเป็นการหยุดจีนเลิกเป็นกขคในการที่จะแบบดึงประโยชน์จากเวเนซุเอลาออกไปตรงกลางได้แล้วทั้งที่เวเนซุเอลาอยู่บนดินแดนโลกฝั่งตะวันตกจีนจะมาทำแบบนี้ไม่ได้แล้วสิ่งที่ใครๆก็บอกว่าโหโดนัลด์ทรัมป์ไปลากมาดูโรมาแบบนั้นทำได้เหรอผิดกฎหมายสากลนะที่โดนัลด์ทรัมป์ทำอ่ะเอาจริงกฎหมายสากลอ่ะปกติใครประเทศไหนเป็นคนบังคับใช้ประเทศตำรวจโลกสหรัฐอเมริกาเขาเป็นคนบังคับใช้แล้วรอบนี้ใครลงมือประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาไงแปลว่ากฎหมายสากลก็เหอะถ้าเกิดว่าไม่มีประเทศไหนบังคับใช้กฎหมายก็ไม่มีความหมายอะไรเลยหรือเปล่าส่วนอิหร่านซึ่งตอนนี้กำลังมีแบบความรุนแรงเหตุวุ่นวายเกิดขึ้นในประเทศใช่ปะเป็นจังหวะดีเลยถ้าเกิดว่าจะเข้าไปแทรกแซงซึ่งเหตุผลมันไม่ได้มีแค่นั้นด้วยนะมันมีอีกเหตุผลหนึ่งเลยที่สหรัฐอเมริกาจะมีแรงจูงใจในการที่จะต้องเข้าไปจัดการอะไรบางอย่างในอิหร่านให้ได้เนี่ยก็คล้ายๆเวเนซุเอลาอยู่เหมือนกันซึ่งอาจจะหนักกว่าด้วยมันก็คือเรื่องการที่จีนมาเอาผลประโยชน์จากทรัพยากรในอิหร่านไปนั่นแหละเพราะว่าดูนี่เลยจีนคือลูกค้าน้ำมันเบอร์1ของอิหร่านค่ะท็อปสเปนเดอร์ของประเทศส่วนอิหร่านนั้นดูนะเป็นซัพพลายเออร์น้ำมันอันดับ1ของประเทศจีนมากกว่าซาอุดิอาระเบียแล้วก็มากกว่ารัสเซียอีกตอนสิ้นปี 2025 ที่ผ่านมาก็คือน้ำมันในจีน 23.3% ของน้ำมันทั้งหมดที่จีนใช้นำเข้ามาจากอิหร่านเยอะนะเกือบ1 ใน 4เลยพักเรื่องความรุนแรงความวุ่นวายแล้วก็เหตุจูงใจในการลงมือของสหรัฐอเมริกาไว้แป๊บหนึ่งทรายอยากจะให้ทุกคนรู้จักทฤษฎีนี้ที่ทรายไปอ่านมาค่ะก็คือทฤษฎีที่ทรายบอกว่ากลยุทธ์การครองโลกนั่นแหละแล้วเราจะเข้าใจภาพกว้างของสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในโลกมากขึ้นทรายจะพูดถึงทฤษฎีที่เรียกว่า Heartland และ Rimland ทฤษฎีนี้นะมันเกิดขึ้นมานานเป็น100 ปีแล้วเพราะว่าตั้งแต่100 ปีก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีนักรัฐศาสตร์ยุคแรกๆถามว่าอะไรกันแน่ที่ให้อำนาจกับประเทศซึ่งจากคำถามเนี้ยมันแบ่งคำตอบออกมาได้เป็น2 แนวคิดค่ะคือทฤษฎีแรก Heartland ซึ่งหมายถึงการยึดศูนย์กลางของดินแดนเอาไว้สิ
ในประวัติศาสตร์เนี่ยมันก็เลยมีความพยายามที่จะยึดโซนยุโรปตะวันออกรัสเซียแล้วก็เอเชียเพราะแนวคิดเนี่ยเขาเชื่อว่าคนที่ยึดฮาร์ดแลนด์หรือว่าใจกลางของแผ่นดินได้จะได้ทรัพยากรทั้งหมดไปเลยซึ่งก็ใช่จริงแล้วก็พอได้ทรัพยากรก็ครองโลกได้แต่วิธีเนี้ยคุณได้ทรัพยากรแล้วคุณคิดว่าคุณจะครองโลกได้มันง่ายไปหน่อยเพราะคุณจะได้แต่ทรัพยากรแต่อย่าลืมนะว่าทรัพยากรที่ได้มามันต้องขายคนอื่นได้ด้วยคุณถึงจะรวยไม่ใช่แบบกอดทรัพยากรไว้ส่งออกไม่ได้อย่างนี้ไม่รวยมันก็เลยเกิดเป็นอีกทฤษฎีหนึ่งขึ้นมาค่ะคือ rimland จำง่ายๆrimland ก็คือริมของแลนด์ซึ่งทฤษฎีนี้คือเน้นยึดตรงริมค่ะตรงขอบตรงชายฝั่งทะเลตรงที่มันสามารถเชื่อมต่อเศรษฐกิจการค้ากับประเทศอื่นได้แล้ววิธีนี้นะคะมันก็มีแนวคิดว่าถ้าเรายึดขอบเรายึดประตูทางเข้าบ้านของเขาแล้วเนี่ยที่เขาจะทำการค้าขายได้เนี่ยเดี๋ยวไอ้คนที่มันอยู่ฮาร์ดแลนด์เดี๋ยวมันแห้งตายไปเองซึ่งทฤษฎีริมแลนด์เนี่ยนะคะมันก็มีบทพิสูจน์จากพวกประเทศที่ไม่ติดทะเลอยู่ในที่ดินตาบอดว่าเสียเปรียบคนอื่นเขานะแล้วพอเราเข้าใจทฤษฎีเนี่ยเราจะเข้าใจมากขึ้นด้วยว่าทำไมรัสเซียถึงจะต้องสู้รบแบบเอาเป็นเอาตายยังไงก็ได้ที่ไม่ให้ยูเครนไปเข้ากับนาโตให้ได้เรากางแผนที่ดูเลยนะแผนที่ที่จะเห็นประเทศรัสเซียกว้างใหญ่ไพศาลยูเครนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้แล้วจะเห็นไหมว่ายูเครนเนี่ยคือริมแลนด์ของรัสเซียที่เป็นฮาร์ดแลนด์ค่ะซึ่งยูเครนเนี่ยอยู่ติดกับBlack Sea และอีกเมืองหนึ่งที่สำคัญสุดๆเลยคือไครเมียมันเป็นเมืองท่าค่ะแล้วก็เป็นยุทธศาสตร์ริมแลนด์ที่สำคัญอีกเมืองหนึ่งแปลว่าถ้ารัสเซียเสียยูเครนเสียไครเมียแล้วก็เท่ากับเสียเส้นทางการค้าที่สำคัญที่สุดเส้นหนึ่งของรัสเซียที่ติดกับ Black Sea ไปเลยค่ะนี่ก็คือเหตุผลที่ทำให้รัสเซียเคยพูดเอาไว้นะคะว่ายูเครนยูจะทำอะไรก็ได้จะเป็นอะไรก็ได้ยกเว้นเข้ากับนาโต้ไม่ได้พอเราเห็นภาพทฤษฎีการครองโลกแบบนี้แล้วเราก็จะพอเข้าใจได้ใช่ไหมคะว่าคนนั้นตีกับคนนี้ทำไมต่อมาถ้าเกิดเราอยากจะพอคาดการณ์ให้ถูกว่าอเมริกาเนี่ยเขาจะจัดการใครเป็นรายต่อไปต้องเข้าใจทฤษฎีนี้ด้วยค่ะทฤษฎีที่ชื่อว่า Monroe Doctrine ซึ่งทฤษฎีเนี่ยมันจะบอกว่าอะไรเป็นเกณฑ์ให้สหรัฐอเมริกาเพิ่มความรุนแรงในการโจมตีและถ้าเกิดเข้าใจ Monroe Doctrine นะคะเราจะเข้าใจพฤติกรรมของสหรัฐอเมริกาแบบตลอด200ปีที่ผ่านมาในประวัติศาสตร์ด้วยประมาณหนึ่งคนที่พูดถึงทฤษฎีนี้คนแรกนะคะก็คือประธานาธิบดีเจมส์มอนโรค่ะพูดในปี1823ซึ่งแนวคิดนี้ง่ายมากเรากางแผนที่ออกมาก่อนแล้วเราแยกซีกโลกฝั่งตะวันออกกับตะวันตกเอาไว้ซึ่งทฤษฎีนี้บอกแค่ว่าห้ามให้ใครพวกคู่แข่งศัตรูทั้งหลายมาวางกำลังหรือตั้งอาณานิคมอะไรใดๆเกี่ยวกับการทหารหรือว่าสูบเอาผลประโยชน์จากฝั่งตะวันตกไปค่ะซึ่งในช่วงนั้นที่ประธานาธิบดีเจมส์มอนโรเคยพูดถึงMonroe Doctrine นะคะมันเป็นการพูดถึงยุโรปค่ะตอนนั้นเนี่ยสหรัฐอเมริกาเคยบอกกับยุโรปว่าถ้าคุณเป็นจักรวรรดิยุโรปอย่าเอาสงครามกองทัพและอิทธิพลของคุณมาลงในฝั่งขวาของโลกขวาของแผนที่นี้นะแล้วสหรัฐอเมริกาจะไม่เข้าไปยุ่งกับความขัดแย้งของยุโรปนี่คือข้อตกลงฟังดูแล้วเหมือนแบบว่าสหรัฐอเมริกาฉันเป็นเจ้าของประเทศสหรัฐอเมริกาและฉันก็ห่วงแหนดินแดนฝั่งตะวันตกนี้หมดเลยฉันควรจะมีส่วนร่วมในการได้ประโยชน์จากทรัพยากรฝั่งตะวันตกเนี่ยเพราะฉะนั้นเราอยากรู้ว่าอเมริกาจะเพิ่มความรุนแรงขึ้นมาตอนไหนก็คือตอนที่ใครก็ตามที่อยู่ฝั่งตะวันออกซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นจีนเป็นหลักเนาะเข้ามามีอำนาจโดยเฉพาะทางการทหารหรือว่าได้ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจจากฝั่งตะวันตกเยอะเกินเพราะอันนั้นจะเท่ากับคุกคามผลประโยชน์ของสหรัฐอเมริกาค่ะก้าวเท้ามาฝั่งขวาปุ๊บเมกาซัตซึ่งมาโครูบิโอนะคะเขาเคยใช้ทฤษฎี Monroe Doctrine เนี่ยแหละในการพูดถึงปฏิบัติการของสหรัฐอเมริกาด้วยเขาพูดว่านี่คือซีกโลกตะวันตกนี่คือที่ที่เราอยู่เราจะไม่ยอมให้มันเป็นฐานปฏิบัติการสำหรับศัตรูเห็นไหมเขาพูดคำว่านี่คือโลกตะวันตก
ซึ่งไอ้คำพูดแนวคิดเนี้ยมันเอามาจาก Monroe Doctrine เนี่ยแหละแล้วมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่ทำให้เกิดแพทเทิร์นเดิมๆตลอดประวัติศาสตร์200 ปีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นสงครามเย็นวิกฤตขีปนาวุธคิวบาก็คือเมื่อมหาอำนาจต่างชาติคุกคามผลประโยชน์ใดๆของสหรัฐอเมริกาคือเข้ามายุ่งย่ามในซีกโลกทางขวานั่นคือจุดตัดที่บอกว่าสหรัฐอเมริกาจะยกระดับความรุนแรงในการตอบสนองนะจ๊ะพอเข้าใจ2ทฤษฎีนี้แล้วเราก็จะสามารถเก็ตเกมของสหรัฐอเมริกาได้มากขึ้นอ่ะกลางแผนที่ออกมานะอเมริกาอ่ะฝั่งขวาฝั่งตะวันตกก็จะมีอเมริกาใช่ป่ะเวเนซุเอลาก็คือใช่ก็อยู่ฝั่งตะวันตกไงแล้วจีนจะมาแบบเอาทรัพยากรในเวเนซุเอลามาแบบเป็นตัวกลางขัดขวางกีดขวางเป็นซัพพลายเชนตรงกลางไม่ได้ส่วนอิหร่านไม่ได้อยู่ฝั่งตะวันตกแต่อะไรแต่อิหร่านเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นทฤษฎีริมแลนด์ของทรัพยากรน้ำมันอิหร่านคือจุดยุทธศาสตร์ริมแลนด์ของน้ำมันที่สำคัญมากๆนะคะเพราะว่ามันตั้งอยู่ตรงช่องแคบฮอร์มุสและช่องแคบฮอร์มุสมันคือช่องแคบที่เอาไว้แบบเทรดขนส่งน้ำมัน1 ใน 5ของโลกตรงนั้นโอเปกตะวันออกกลางไม่ว่าจะเป็นซาอุดิอาระเบีย UAE คูเวตอะไรใดๆนะจะขายน้ำมันก็จะต้องผ่านอิหร่านค่ะผ่านไอช่องแคบฮอร์มุสนั่นแหละเพราะฉะนั้นอิหร่านคือริมแลนด์จุดยุทธศาสตร์ที่ต้องเก็บเอาไว้ให้ได้แถมอิหร่านยังไปทำเรื่องอะไรที่อเมริกาไม่ค่อยชอบอีกอย่างเช่นอิหร่านนะประสานงานใกล้ชิดรัสเซียเลยโดยเฉพาะตั้งแต่ปี 2022 อิหร่านจัดหาโดรนอาวุธแล้วก็สิ่งต่างๆให้รัสเซียที่อเมริกาไม่ปลื้มรวมๆแล้วอิหร่านก็คือจัดหาอาวุธให้ศัตรูก็คือรัสเซียใช่ปะแล้วก็ยังมีการขายน้ำมันให้จีนน้ำมันราคาถูกด้วยไงแถมไอ้ขายน้ำมันให้จีนเนี่ยนะไม่ใช้เงินดอลลาร์ด้วยใช้เงินสกุลท้องถิ่นค่ะอุ๊ยอย่างนี้อเมริกาเขายิ่งโกรธใหญ่เลยนะซึ่งตอนนี้อเมริกาเนี่ยเขายกระดับความรุนแรงที่อยากจะโจมตีแล้วบวกไปกับว่าตอนนี้ประธานาธิบดีคือโดนัลด์ทรัมป์ใช่ไหมพฤติกรรมอะไรบวกไปกับตอนนี้ประธานาธิบดีคือโดนัลด์ทรัมป์ใช่ไหมทำให้อะไรที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากจะคาดเดาจริงๆเลยแต่มันก็มีความเป็นไปได้ที่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะว่าสำหรับสหรัฐอเมริกา next station อาจจะเป็นอิหร่าน